อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะวอมจะมาทำวิดีโอ1 วันตามติดชีวิตเด็ก PhD นั่นเองนะคะเรียนป.เอกเป็นยังไงวันนี้นะคะทุกคนก็จะได้เห็นวอมตั้งแต่ตื่นเช้ามาแล้วก็ยันนอนหลับเลยนะคะวันนี้นะคะขี้เกียจนิดนึงวอมก็ทำอาหารเช้า Scramble eggs on toast ให้ตัวเองนะคะชายอกเชอร์ทีให้ตัวเองวันนี้นะคะวอมกะว่าจะเข้าออฟฟิศสายนิดนึงนะคะเพราะว่าวอมเนี่ยทำแลบตอนกลางคืนมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแหละก็เลยกะว่าจะไปเข้าออฟฟิศประมาณ11 โมงอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครไม่เคยติดตามวอมนะคะตอนนี้เนี่ยวอมเรียนปริญญาเอกอยู่ที่ Newcastle University นะคะที่ประเทศอังกฤษซึ่งช่วงนี้นะคะหิมะตกหนักมากนะคะเพราะมันเป็นตอนเหนือของประเทศอังกฤษนะแบบหิมะเยอะมากเลยหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะวอมก็จะแต่งตัวแล้วก็ไปมหาลัยกันเนาะก็จะมาพาเพื่อนๆฝ่าหิมะไปด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือลุคโอเวอร์ออลนะคะของวันนี้เป็นแบบสเวตเตอร์มีเทลโทเน็กขึ้นมานิดนึงนะคะวอมก็ใส่ต้มหูของ Primark นะคะอันเล็กๆวันนี้วอมก็ใส่นาฬิกา Daniel Wellington สีโรสโกลนะคะสเวตเตอร์เขาก็จะเป็นแบบยาวๆแบบนี้นะแล้วก็มีผ่านิดนึงใส่กับกางเกงยีนธรรมดาเนี่ยแหละชิวๆช่วงนี้นะคะเมคอัพเนี่ยก็จะชอบแต่งสไตล์แบบสีพีชนิดนึงนะคะอมพีชทุกอย่างโอเวอร์ก็โอเคเนาะแล้วก็จะลุยไปในท่ามกลางหิมะตกนี้นะคะตอนนี้นะคะก็พักกินข้าวแล้วตอนนี้วอมก็อยู่ที่ Student Union ของมหาลัยนะคะอยู่กับครีส I'm with Chris Hello yeah and Chris is having spicy beef soup with อุด้งวอมก็เป็นอุด้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นกิมจินั่นเองมีกิมจิแล้วก็มีไก่นะคะและนี่ก็คือบรรยากาศใน Student Union นะคะตรงแถวบาร์ที่แบบนักเรียนส่วนใหญ่เขามาชิลกันแล้วก็กินอาหารอะไรอย่างนี้หรือว่ามาติวหนังสือกันก็ได้You like it? Spicier than I thought. The lip is red. Yeah, spicy food. Spicy. Mine is spicy too. อิตาลีกาลิกเบรดด้วยมาจากมาร์คแอนด์สเปนเซอร์นะคะพ่อกำลังกินอยู่ ตอนนี้วอมก็อยู่ที่แลบนะคะตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มได้คือวอมเนี่ยมาเทคแซมเปิลคือแซมเปิลของวอมเนี่ยจะต้องแบบว่าเทคทุกๆ24 ชั่วโมงวอมเหลืออีกประมาณ 2-3 วันนะคะแล้วเอ็กซ์เพร์เมนต์นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็คือแซมเปิลของวอมนะคะก็อยู่ในพวกขวดพวกนี้นั่นแหละนั่นก็คือสาหร่ายนั่นเองนะคะ PhD ของวอมก็เกี่ยวกับสาหร่ายนะคะปริญญาเอกวอมอันนี้ก็คือสาหร่ายที่วอมปลูกไว้อยู่ในแทงเต็มไปหมดเลยแล้ววอมก็ตั้งชื่อให้มันแต่ละอันด้วยนะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเหงาโดดเดี่ยวเดียวดายทำอยู่ในแลบนี้นะคะก็เลยตั้งให้เป็นเพื่อนวอมนั่นเองนะคะวอมก็ติ่งต้องเงี้ยแหละแล้วบางครั้งในบางวันวอมก็นั่งคุยกับสาหร่ายอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะกลางคืนมีวอมอยู่แค่คนเดียวบ้านแล้วนะคะวอมรู้สึกปวดหัวนิดนึงวอมเลยกินพาราไป2 เม็ดนะคะ
ก่อนนอนเนี่ยวอร์มจะชอบแบบดูซีรีส์ก่อนที่วอร์มจะไปบรรทมนั่นเองนะคะอันนี้วอร์มดูเรื่องนี้อยู่ Black Lightning นั่นเองนะคะเพิ่งเริ่มดูใช้ได้นะสนุกดีเป็นเรื่องซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะคะที่มีพลังสายฟ้าวอร์มก็คงต้องไซโยนาระไปนอนก่อนแล้วแหละว่าไม่งั้นไม่ไหวเดี้ยงนะคะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันแบบหนาวเกินอะไรเงี้ยแล้วก็เดินตากฝนไปตอนคืนไปแลบแล้วก็กลับมาที่บ้านมันเลยแบบเดสมอลเล่เนาะเอาละค่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะจะไม่น่าเบื่อจนเกินไปสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าใครอยากดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะบ๊ายบาย